มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อเรื่องคู่เดือดอันตรายค่ะเปิดต้นเรื่องกันมาก็เป็นความเท่ของเฟิงก้วนอุ๋ยนายน้อยแห่งตระกูลเฟิงที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับท่าเรือวันนี้ฮีนัดเจอกับหมาว่านไฉที่ไนท์คลับแต่ก่อนจะเข้าไปได้เจอกับคนที่นัดไว้นายน้อยเฟิงได้เจอเด็กเสิร์ฟที่น่าคุ้นมากแต่ก็นึกไม่ออกว่าเป็นใครนายน้อยเฟิงเข้าไปเจรจากับหมาว่านไฉเรื่องสินค้าที่ยึดไว้ตอนแรกหมาว่านไฉบอกว่าเป็นสาเกที่เพิ่งนำเข้าแต่นายน้อยเฟิงรู้ว่ามันสอดไส้มามากกว่านั้นหมาว่านไฉเสนอทองเต็มกระเป๋าพร้อมส่วนแบ่งจากการค้าเพื่อแลกกับฝิ่นที่ถูกยึดไปแต่นายน้อยเฟิงอมยิ้มบอกว่าใช้ท่าเรือของตัวเองขนส่งฝิ่นคนญี่ปุ่นถ้ากลุ่มกำจัดคนขายชาติรู้เรื่องเข้าคงถูกฆ่าเหมือนคนทรยศแน่ระหว่างนั้นเด็กเสิร์ฟยกเหล้าเข้ามาเจ้าจอมทะเลนคนนี้ชื่อว่าหวงเว่ยเจียไม่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟธรรมดาจ้าแต่เป็นหนึ่งในสมาชิกองค์กรคนรักชาติที่กำลังปฏิบัติภารกิจเว่ยเจียแกล้งทำเป็นเทเหล้าหกเพื่อก้มลงหยิบปืนที่ซ่อนไว้ใต้โต๊ะพอการเจรจาไม่เป็นไปตามที่ต้องการหมาว่านไฉลุกขึ้นทุบโต๊ะด้วยความโมโหกะจะใช้กำลังคุยกันนายน้อยเฟิงก็ไม่ยอมแพ้แต่ใดๆคือคนที่ชักปืนขึ้นมาเป็นคนแรกกลายเป็นเว่ยเจียที่ทำท่าจะยิงหมาว่านไฉอยู่มารอแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ยิงกลายเป็นนายน้อยเฟิงยิงว่านไฉตายคาเก้าอี้เลยทีนี้ทั้งสองคนก็หันมาจ่อปืนใส่กันนายน้อยเฟิงบอกว่าหลายปีมานี้ตามหาเว่ยเจียมาตลอดใครส่งเว่ยเจียมาทำงานนี้เว่ยเจียถามกลับว่าจำกันได้ด้วยหรอแต่ก็ไม่ยอมบอกว่าใครส่งตัวเองมานายน้อยเฟิงวางปืนด้วยความมั่นใจว่าเว่ยเจียจะไม่ยิงแน่แต่เจ้าจอมกระล่อนยิงกระจกหน้าต่างให้แตกแล้วก็หนีไปบ้าบอฉันปักเมนแล้วหนึ่งนายน้อยเฟิงออกมาหน้าห้องสั่งให้คนออกตามหาเว่ยเจียให้พบหลายวันผ่านไปเว่ยเจียอยู่ในร้านขายของชำเพราะนัดเย่าหมิงเพื่อนที่เป็นสมาชิกองค์กรคนรักชาติมาเจอแต่พอเปิดประตูกลายเป็นนายน้อยเฟิงเอาปืนมาจ่อหัวนายน้อยเฟิงมาเพื่อถามว่าทำไมเว่ยเจียต้องปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟที่ไนท์คลับตอนแรกเว่ยเจียก็กวนไม่ยอมตอบแต่สุดท้ายก็ยอมพูดว่าว่านไฉทำลายร้านของพรรคพวกตัวเองแถมยังซ้อมด้วยก็เลยทำไปเพื่อแก้แค้นนายน้อยเฟิงฟังแล้วก็บอกว่าฝีมือแบบนายเนี่ยนะจะทำตัวเป็นวีรบุรุษกลับไปด้วยกันจะดีกว่าเว่ยเจียตกลงแต่พอจังหวะเผลอก็ผลักนายน้อยเฟิงล้มแล้ววิ่งหนีไปข้างนอกเหมือนจะเก่งแต่เปล่าเลยค่ะไปได้ไม่กี่ก้าวคนของนายน้อยเฟิงก็ดักไว้หมดมีรถคันนึงมาจอดเปิดประตูให้ขึ้นเว่ยเจียก็รีบโดดขึ้นไปอย่างไม่ลังเลจังหวะมันโบ๊ะบ้าสุดเพราะมันเป็นรถนายน้อยเฟิงแกอุตส่าห์วิ่งหนีเขาแต่ดันมาขึ้นรถเขาซะได้ภาพตัดมาที่ในห้องเยาหมิงเพื่อนของเว่ยเจียถูกจับผูกติดกับเก้าอี้เว่ยเจียรีบขอให้นายน้อยเฟิงปล่อยเพื่อนก่อนนายน้อยเฟิงก็ท้าให้แลกชีวิตกับเพื่อนเว่ยเจียเลยขอเปลี่ยนเป็นทอยเต่าพนันกันถ้าตัวเองชนะให้ปล่อยเพื่อนไปแต่งานนี้นายน้อยเฟิงรู้แก้วก็เลยค้นตัวเว่ยเจียจนเจอลูกเต่าจริงๆกระล่อนมากโคตรโกงนายน้อยเฟิงสั่งให้ชดใช้ด้วยชีวิตแต่ยอมให้เว่ยเจียไปลาเพื่อน1 นาทีเว่ยเจียกับเย่าหมิงแยกตัวมาคุยกันทั้งสองคนคิดว่านายน้อยเฟิงยังไม่รู้ตัวตนทั้งคู่เลยกะให้เว่ยเจียไปกับพวกนี้จะได้ตามหาฝิ่นที่หายไปเว่ยเจียอยากปฏิเสธก็ทำไม่ได้แล้วเพราะลูกน้องนายน้อยเฟิงใช้เชือกมัดตัวแล้วพาขึ้นรถไปเลยพอถึงบ้านนายน้อยเฟิงพาเว่ยเจียเข้าไปข้างในแล้วก็หยิบมีดออกมาเว่ยเจียนี่คือถอยหลังกรูดคิดว่าจะโดนฆ่าปิดปากแต่ที่จริงแล้วนายน้อยเฟิงแค่ช่วยตัดเชือกให้เท่านั้นนายน้อยเฟิงยื่นข้อเสนอให้เว่ยเจียมาเป็นบอดี้การ์ดคอยติดตามแล้วก็จะให้อยู่ดีกินดีอีกด้วยแต่เว่ยเจียกลับพูดเรื่องว่า10 ปีก่อนที่ถูกนายน้อยเฟิงปล่อยให้ซามูไรซ้อมตัวเองเกือบตายที่จริงนายน้อยเฟิงดูท่าทางเป็นห่วงแล้วก็รู้สึกผิดมากเพราะ10 ปีก่อนทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนซีกันแต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เกิดการเข้าใจผิดสุดท้ายเว่ยเจียก็ถูกจับมาอยู่ในห้องเว่ยเจียพยายามหนีออกจากบ้านนี้ด้วยการโดดลงทางหน้าต่างแต่พอลงไปก็เจอนายน้อยเฟิงยืนรออยู่ข้างล่างมีคนรู้ทันเว่ยเจียแก้เขินที่โดนจับได้ด้วยการบอกว่าเปลี่ยนที่นอนไม่ค่อยจะหลับเลยมาเดินชมจันทร์ซะหน่อยนายน้อยเฟิงก็เลยสั่งว่าให้ตื่นมาออกกำลังกายกับพวกบอดี้การ์ดจะได้แก้ปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเว่ยเจียอยากปฏิเสธแต่เจอปืนจ่อหัวไว้เลยต้องยอมตกลงวันรุ่งขึ้นเหล่าบอดี้การ์ดออกกำลังกายด้วยกันอยู่หน้าบ้านส่วนนายน้อยเฟิงนั่งจิบกาแฟชิลๆแล้วก็ถามเรื่องฝิ่นลูจินลูกน้องคนสนิทยังคงตามหาฝิ่นที่เหลือไม่เจอนายน้อยเฟิงกลัวว่าฝิ่นจะเล็ดลอดเข้าไปในตลาดก็เลยสั่งให้ลูจินเร่งตามหาบอกว่าสกุลเฟิงของตัวเองจะไม่ยอมทำร้ายประชาชนเด็ดขาดแต่ลูจินกลัวว่า
ไปเป็นปรปักษ์กับญี่ปุ่นแบบนี้จะทำให้สกุลเฟิงต้องลำบากไหมแต่นายน้อยเฟิงไม่เกรงกลัวใดๆคะบอกว่าจะทำแต่สิ่งที่ถูกต้องลูจินหันไปเห็นเว่ยเจียออกกำลังกายท่าทางแปลกๆอยู่ก็เลยบอกว่าปกติคนที่จะมาเป็นบอดี้การ์ดให้นายน้อยเฟิงต้องถูกคัดเลือกอย่างดีแบบนี้มันขัดต่อกฎตระกูลนะแต่แบบนายน้อยเฟิงใหญ่สุดเนอะลูจินเลยขอเทสบอดี้การ์ดหน้าใหม่แทนด้วยการเริ่มจากประกาศกฎการเป็นบอดี้การ์ดว่าต้องสู้กับศัตรูได้หลายคนต้องยิงปืนแม่และล้มศัตรูให้เร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยของนายน้อยเว่ยเจียเลยยิงแบบมั่วๆกะให้ตัวเองถูกไล่ออกนายน้อยเฟิงสั่งให้ยิงอีกนัดเพราะยังเหลือกระสุนอยู่เว่ยเจียยกปืนขึ้นแล้วจู่ๆก็มีเสียงปืนดังและเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวดทุกคนก็เลยรีบวิ่งไปดูพอทุกคนเข้าไปดูก็เจอบอดี้การ์ดโดนยิงนอนสิ้นใจอยู่เว่ยเจียตกใจมากเพราะไม่คิดว่าปืนจะลั่นมาโดนคนอื่นแบบนี้นายน้อยเฟิงรีบไปดูที่ศพแล้วเจอว่าบอดี้การ์ดคนนี้เป็นสายลับญี่ปุ่นนายน้อยเฟิงหันไปตบไหล่เว่ยเจียบอกว่าทำความดีความชอบแล้วนะเอ้ายิงปืนแทบจะไม่เป็นจะมีความดีความชอบได้ยังไงก่อนตลกสรุปเว่ยเจียก็ได้เป็นบอดี้การ์ดเต็มตัวแบบไม่เต็มใจเท่าไหร่เว่ยเจียกลับมาที่ห้องแล้วคิดว่านายน้อยเฟิงอยู่ฝั่งไหนกันแน่องค์กรรักชาติหรือว่าเป็นคนทรยศแต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องตามหาฝิ่นให้เจอเลยกะหาทางไปที่คลังสินค้าตระกูลเฟิงให้ได้ลูจินยอมรับผิดที่รับไส้ศึกเข้ามาเป็นบอดี้การ์ดนายน้อยเฟิงไม่ว่าอะไรและเร่งให้หาฝิ่นที่เหลือให้เจอลูจินเลยบอกว่าในจดหมายที่ตัวสายลับเขียนไว้ชัดเจนถึงที่อยู่ที่ว่านไฉกับคนญี่ปุ่นนัดมอบของกันแต่สายพวกมันตายไปแล้วถ้าไม่มีคนติดต่อไปหาคนญี่ปุ่นพวกมันต้องเตรียมการป้องกันเอาไว้แน่ถ้าเราบุกโจมตีก็อาจจะพลาดท่าได้นายน้อยเฟิงเลยสั่งให้หาคนหน้าใหม่ๆไปล่อเสือออกจากถ้ำลูจินไม่รู้ว่าจะส่งใครเข้าไปดีจังหวะนั้นเว่ยเจียเดินเข้ามาเพราะอยากขอออกไปข้างนอกลูจินก็เลยมอบภารกิจนี้ให้โอ้ยภารกิจแรกคุณเขาจะรอดไหมเว่ยเจียเข้าไปที่โบสถ์ตามที่ได้รับคำสั่งแต่ว่าก็ไม่เจอคนญี่ปุ่นใดๆเจอแต่แม่ชีสาวๆกำลังร้องเพลงกันอยู่บนเวทีก็เลยนั่งรอบนเก้าอี้เงียบๆจู่ๆนายน้อยเฟิงก็มานั่งข้างๆเพราะไม่หวังใจว่าเว่ยเจียจะทำภารกิจสำเร็จเว่ยเจียเดินไปถามชายที่กำลังเล่นเปียโนว่าเอาฝิ่นไปซ่อนไว้ไหนแหมถามแบบนั้นใครเขาจะไปตอบสุดท้ายนายน้อยเฟิงต้องขึ้นมาหาคำตอบด้วยตัวเองซึ่งนายน้อยก็ทั้งเท่ทั้งโหดยกปืนมาจ่อหัวถามผู้ชายคนนั้นอีกครั้งคราวนี้ได้คำตอบว่าไม่รู้ว่าฝิ่นอยู่ไหนแต่ที่นี่มีอุโมงค์ใต้ดินอยู่ข้างหลังมันต้องแบบนี้ถึงจะได้ผลและที่หน้าโบสถ์มีผู้ชายคนหนึ่งมารายงานคุณหนูหลงซานว่าพวกนายน้อยเฟิงติดกับแล้วตัวละครใหม่ดูทรงแล้วนางร้ายแน่นอนหลงซานยิ้มเลยว่าใครๆก็รู้ว่าว่านไฉทำงานให้จักรวรรดิญี่ปุ่นตระกูลเฟิงกระแตะต้องว่านไฉก็คือตั้งใจเป็นปรปักษ์กับเราด้วยต้องให้พวกนั้นรู้ว่าใครเป็นนายที่แท้จริงของเมืองนี้ในอุโมงค์2 หนุ่มของเรากำลังเดินสำรวจพอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆก็เจอลังไม้วางอยู่พร้อมกล่องที่ข้างในมีจดหมายเขียนว่าระวังทั้ง2 คนติดกับซะแล้วยังไม่ทันได้ก้าวไปไหนก็มีชายหลายคนบุกมาสาดกระสุนใส่นายน้อยเฟิงรีบลากเว่ยเจียหลบหลังลังไม้แล้วบ่นว่างานอันตรายขนาดนี้ทำไมไม่พกปืนมาอีตาเว่ยเจียรีบเถียงว่าไม่ได้บอกนี่ว่างานมันจะอันตรายขนาดนี้นายน้อยชั้นสอยพวกศัตรูได้หลายคนแล้วก็รีบพากันวิ่งหนีออกมาข้างนอกแต่ว่ารถที่จอดเอาไว้ก็หายไปแล้วทั้งคู่หันมาเห็นผู้ชายเล่นเปียโนเมื่อกี้กำลังจูงจักรยานก็เลยใช้ปืนจี้เอาจักรยานเขามาได้เว่ยเจียรีบขึ้นคร่อมข้างหลังจะให้นายน้อยปั่นขี่เป็นนายน้อยจ้าแกเป็นแค่บอดี้การ์ดแกต้องไปโคตรปั่นเพราะคุณเลิกทะเลาะกันก่อนจะโดนจับอยู่แล้วเนี่ยเว่ยเจียปั่นหนีพวกคนร้ายที่ตามหลังมาติดคือภาพมันบ้าบอมากปั่นจักรยานหนีการไล่ล่านายน้อยเฟิงสั่งให้ปั่นเร็วๆข้างหลังก็ไล่มาข้างหน้าก็มาดักเพิ่ม2 หนุ่มทั้งปั่นทั้งเข็นหนีไปอย่างทุลักทุเลฉันแอบสงสารคือแบบเหมือนขามันจะยาวกว่าจักรยานน่ะทั้ง2 คนทิ้งจักรยานแล้วก็วิ่งขึ้นสะพานไปแต่ดันไปเจอพวกคนร้ายด้านบนอีกนายน้อยเฟิงเห็นว่าไม่มีทางอื่นแล้วนอกจากโดดน้ำตามสไตล์คนกากเว่ยเจียไม่เห็นด้วยเพราะว่ายน้ำไม่เป็นนายน้อยเฟิงก็เลยถีบเว่ยเจียลงน้ำไปเลยย้ำว่าถีบแล้วฮีก็กระโดดตามลงไปทั้ง2 คนรอดมาได้แบบตัวเปียกมะลอกมะแลกแล้วก็หนาวมากนายน้อยเฟิงบ่นใหญ่ที่ไม่ยอมพกปืนมาจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากนั้นทั้ง2 คนก็เจอบ้านไม้เก่าๆที่ข้างในมีแต่ฝุ่นและหยากใยนายน้อยเฟิงบ่นว่าสกปรกอยากไปหาที่อื่นหลบภัยแต่เว่ยเจียบอกอย่าเรื่องมากที่นี่ดีกว่าที่ตัวเองเคยอยู่ด้วยซ้ำทำให้นายน้อยเฟิงรู้ว่าเว่ยเจียผ่านความลำบากมามากจริงๆทั้ง2 คนหันไปคุยกันเรื่องวันนี้และเดาว่าที่ตระกูลเฟิงมีหนอนบ่อนไส้อยู่
ค่ำนั้นเว่ยเจี๋ยจุดไฟให้ความอบอุ่นแล้วก็ทำยามาทาแผลให้นายน้อยเฝิงเว่ยเจี๋ยยังโชว์วิชาเขย่าหินดูดวงให้ด้วยจ้าบอกคำทำนายว่าถ้านายน้อยอยู่ห่างจากฝิ่นจะอายุยืนหมื่นปีนายน้อยเฝิงได้แต่ขำในความอยากเตือนแต่ไม่กล้าของเพื่อนแล้วทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องอดีตเมื่อ10 ปีก่อนที่เคยเข้าใจผิดกันนายน้อยเล่าว่าตอนเป็นเด็กพ่อของนายน้อยเข้มงวดมากๆนายน้อยเลยหนีออกจากบ้านไปใช้ชีวิตตามใจกับเว่ยเจี๋ยซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นายน้อยมีความสุขและเป็นอิสระที่สุดในชีวิตตอนนั้นน่ะตกลงกันไว้ว่าจะไปฆ่าซามูไรพเนจรด้วยกันแต่จู่ๆพ่อก็ส่งคนมาจับตัวกลับไปพอกลับบ้านถึงได้รู้ว่าพ่อถูกคนที่เชื่อใจที่สุดหักหลังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยจำเป็นต้องปิดบังชื่อแท้เพื่อหลีกเลี่ยงการตามฆ่าพ่อเอาคำว่าระวังทำเป็นป้ายติดไว้เป็นคำสอนของตระกูลเพื่อเตือนใจไม่ให้เชื่อใจใครง่ายๆโดยเฉพาะเพื่อนเว่ยเจี๋ยได้ฟังก็รู้ทันทีว่าตัวเองเข้าใจผิดมาตลอดเว่ยเจี๋ยหัวเราะบอกว่าลืมเรื่องอดีตไปหมดแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองคนกลับมาที่บ้านสกุลเฟิงพอลู่จิ้นเห็นว่าคอนายน้อยมีบาดแผลก็สั่งลงโทษเว่ยเจี๋ยทันทีโทษฐานคุ้มกันนายน้อยไม่ดีโดยการให้ไปคุกเข่าต่อหน้าป้ายระวังนายน้อยเฟิงขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนแต่ก็เรียกลู่จินมาถามเรื่องการตามหาฝิ่นลู่จินรายงานว่าเจอฝิ่นอยู่ข้างโบสถ์ก็เลยค้นออกไปเก็บไว้ที่บ้านหลังเก่านอกเมืองของตระกูลเว่ยเจี๋ยคือถูกทำโทษอยู่หลังห้องที่นายน้อยเฟิงกำลังคุยกันอยู่พอดีก็เลยแอบได้ยินเรื่องที่ซ่อนของลู่จินยังบ่นเรื่องเว่ยเจี๋ยว่าไม่อยากให้นายน้อยตามใจเด็กใหม่คนนี้มากไปแต่นายน้อยเฟิงแก้ตัวให้ว่าเด็กมันเพิ่งมาใหม่ถ้าทำผิดอีกนายน้อยจะลงโทษหนักเองส่วนเว่ยเจี๋ยพอได้ยินเบาะแสของฝิ่นก็ดีใจมากกะว่าถ้าทำผิดอีกครั้งเดียวก็จะได้ออกไปได้แล้วดูทรงคิดอะไรแผลงๆอยู่แน่นอนแล้วเว่ยเจี๋ยก็ไปเขียนตัวหนังสือเล็กๆที่ป้ายระวังมรดกตกทอดที่พ่อนายน้อยเฟิงทิ้งไว้ให้เล่นเอาลู่จินปรีแตกสั่งลงโทษสถานหนักทันทีเอาจริงฮีอยากโดนลงโทษอยู่แล้วจะได้มีเหตุผลออกจากตระกูลเฟิงได้แต่เพราะกลัวว่าเพื่อนจะถูกเฆี่ยนจนตายนายน้อยก็เลยรีบยื่นมือไปขวางและเป็นผู้ลงมือเฆี่ยนเองแล้วนายน้อยก็รีบเอายาทาแผลมาให้แต่เว่ยเจี๋ยไม่สนใจเก็บของจะออกจากบ้านเขาท่าเดียวนายน้อยเฟิงยิ่งพูดก็ยิ่งทะเลาะแถมยังเลยเถิดไปถึงเรื่องเมื่อ10 ปีก่อนที่นายน้อยเฟิงเคยทิ้งเว่ยเจี๋ยด้วยสุดท้ายเว่ยเจี๋ยก็ได้ออกจากบ้านสมใจลู่จินรีบวิ่งลงมาถามว่าปล่อยให้เว่ยเจี๋ยออกจากบ้านไปได้ไงจากนั้นก็พูดให้นายน้อยคิดมากว่าตั้งแต่เว่ยเจี๋ยมาอยู่ที่บ้านสกุลเฟิงก็วุ่นวายไปหมดเว่ยเจี๋ยน่าจะตั้งใจแฝงตัวมาเข้าใกล้นายน้อยแต่นายน้อยเฟิงรู้จักกับเว่ยเจี๋ยมาตั้งแต่10 ปีก่อนสมองของฮีไม่น่าจะเป็นสายลับได้แถมฆ่าคนก็ไม่เป็นยิงปืนก็ไม่ได้เรื่องตอนถูกคนไล่ฆ่ายังเดินหลงทางนายน้อยเฟิงเชื่อว่าเว่ยเจี๋ยต้องมีความลับอะไรปิดบังอยู่แน่ๆตัดภาพมาที่ร้านขายของชำเยาหมิงช่วยทายาที่หลังให้เว่ยเจี๋ยโดยใช้ยาที่นายน้อยเฟิงให้มานั่นแหละเว่ยเจี๋ยชักจะคิดว่าหรือนายน้อยเฟิงจะหวังดีถึงได้เป็นคนลงมือฟาดแท้ด้วยตัวเองเว่ยเจี๋ยเล่าเรื่องที่สืบได้ให้เย่าหมิงฟังว่าพวกตระกูลเฟิงขนฝิ่นไปไว้ไหนเย่าหมิงรับเรื่องแล้วก็มอบภารกิจใหม่ให้เว่ยเจี๋ยแฝงตัวอยู่ในบ้านสกุลเฟิงต่อไปเพราะปกติแล้วนายน้อยเฟิงขี้ระแวงนอกจากเว่ยเจี๋ยไม่มีใครเข้าใกล้ได้เลยโอ้ยฉันขำหน้าอีตาเว่ยเจี๋ยมากเพิ่งสร้างเรื่องเพื่อจะหนีออกมาจากบ้านเขาแต่ดันให้กลับเข้าไปอีกรอบเนี่ยนะแล้วจะกลับเข้าไปอีท่าไหนเนี่ยจู่ๆนายน้อยเฟิงก็เดินดุ่มๆเข้ามาในร้านเยาหมิงเลยได้โอกาสขอให้พาเว่ยเจี๋ยกลับไปด้วยแต่คนที่จะไม่ยอมกลับไปก็คือเว่ยเจี๋ยตั้งหากนายน้อยเฟิงออกคำสั่งให้เว่ยเจี๋ยกลับไปทำงานที่ตระกูลเฟิงด้วยกันแต่เว่ยเจี๋ยกวนบาทาตามสไตล์เพราะกว่าจะออกจากบ้านมาก็ต้องยอมเจ็บตัวจู่ๆจะให้กลับไปง่ายๆจะยอมได้ยังไงก่อนพองอแล้วไม่กลับไปนายน้อยเฟิงก็เลยจำใจเดินออกจากร้านมาคิดว่าต้องพาเว่ยเจี๋ยกลับไปให้ได้โดยสติปัญญาระดับนั้นของเพื่อนสงสัยถูกคนหลอกใช้ชัวร์ส่วนข้างในร้านขายของชำเยาหมิงกำลังพูดกล่อมให้เว่ยเจี๋ยกลับไปอยู่บ้านดีๆบอกอย่าลืมฐานะตัวเองอย่าลืมความฝันอันยิ่งใหญ่เราต้องหาฝิ่นล็อตนั้นให้เจอจะปล่อยให้มันไปทำร้ายประชาชนไม่ได้นายน้อยเฟิงกลับเข้ามาในร้านอีกครั้งพร้อมสัญญาที่เว่ยเจี๋ยเซ็นไปแล้วบอกว่าถ้าผิดสัญญาต้องชดใช้ด้วยเงิน100,000 เหรียญเล่นเอาเว่ยเจี๋ยหน้าเสียแต่ก็เก๊กอยู่บอกว่าถ้าจะกลับไปต้องทำตามเงื่อนไข 2-3 ข้ออย่างแรกเว่ยเจี๋ยต้องได้เป็นลูกพี่ใหญ่ทุกคนต้องฟังคำสั่งรวมทั้งลู่จินข้อ2ตอนกลางวันเว่ยเจี๋ยจะต้องนอนจนตื่นเองกลางคืนก็ไม่นอนดึก1 อาทิตย์ขอหยุด5 วันเงินเดือนก็ต้องขึ้นเดี๋ยวคะนี่จะไปเป็นบอดี้การ์ดหรือจะไปเป็นเจ้านายเขาถึงข้อเสนอจะบ้าบอขนาดไหนนายน้อยเฟิงก็ตกลงง่ายจนเว่ยเจี๋ยชักกลัวว่าอาจจะเป็นหลุมพรางให้ตัวเองกลับไปตายไหมนายน้อยเฟิงทนไม่ไหวกับความกวนยื่นคำขาดว่าถ้าเที่ยงวันนี้ไม่เจอเว่ยเจี๋ยที่บ้านสกุลเฟิงเว่ยเจี๋ยต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาทั้งหมด
นายน้อยเฟิงเดินออกจากร้านขายของชำแต่เผลอเหยียบกระดาษที่หล่นอยู่บนพื้นติดมาด้วยพอเปิดดูก็เห็นว่าเป็นกระดาษที่เว่ยเจียเขียนเอาไว้เกี่ยวกับที่ซ่อนฝิ่นนายน้อยเฟิงยิ่งสงสัยหนักว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเว่ยเจียคืออะไรกันแน่ค่ำวันนั้นนายน้อยเฟิงกลับมาบ้านก็ยังคงครุ่นคิดว่าสรุปแล้วเว่ยเจียเข้ามาใกล้ชิดเพราะเป้าหมายจริงไหมแต่ยังไม่ทันจะได้ข้อสรุปอะไรลูจินก็เข้ามาถามเรื่องวันนัดดูตัวกับลูกสาวรองนายกเทศมนตรีหลี่กล่อมว่าตอนเนี้ยเราเป็นปรปักษ์กับพวกญี่ปุ่นก็ควรจะมีที่พึ่งเอาไว้บ้างนายน้อยเฟิงทุบโต๊ะด้วยความเคืองเพราะว่าก็ไม่เคยกลัวพวกญี่ปุ่นอยู่แล้วสุดท้ายลูจินเอาหอการค้าซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวที่พ่อของนายน้อยเฟิงสร้างไว้มาอ้างจนนายน้อยยอมให้ลูจินเลือกวันเองได้เลยจากนั้นลูจินค่อยบอกว่าเว่ยเจี๋ยมารออยู่ข้างล่างนานแล้วนายน้อยเฟิงรีบลงไปหาเจอเว่ยเจี๋ยชวนดื่มเหล้าหน้าตาเฉยดูทรงแล้วตัวเองก็คออ่อนแต่ก็พยายามจะกินเข้าไปอีตาบ้าเว่ยเจี๋ยดื่มเหล้าเข้าไปแค่แก้วเดียวก็เมาทันทีแต่ยังไม่หนำใจจ้าจัดไปอีกแก้วรอบนี้ก็เลยออกอาการจะอ้วกแล้วก็พูดเรื่องอื่นไปเรื่อยจนสุดท้ายบอกว่าแค่ผ่านมาแถวนี้เลยแวะมาหานายน้อยเฟิงรำคาญจัดจนเดินหนีเลยทีเดียวส่วนเว่ยเจี๋ยลุกขึ้นก็เซจะล้มกินเหล้าไม่เป็นยังทำเป็นเก่งอยากจะเข้าไปช่วยพยุงจริงนายน้อยเฟิงเห็นเว่ยเจี๋ยเมามากเลยจะใช้ช่วงเวลานี่แหละเค้นความจริงค่ะว่ามีเป้าหมายอะไรกันแน่เว่ยเจี๋ยในสภาพเมาขอกลับเข้ามาทำงานถึงก็ยอมเอ่ยปากขอโทษแต่นายน้อยเฟิงแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินจนเว่ยเจี๋ยตกลงจะยอมทุกอย่างตามที่นายน้อยสั่งเอาแล้วโดนแน่นายน้อยเฟิงจัดการสั่งให้เว่ยเจี๋ยไปเป็นคนใช้เช้าวันรุ่งขึ้นเว่ยเจี๋ยใส่ผ้ากันเปื้อนมาถูพื้นอย่างแข็งขันแต่ก็หูผึ่งแอบฟังลู่จิ้นรายงานเรื่องว่านไฉอยู่ไม่ทันจับใจความอะไรได้นายน้อยเฟิงก็สั่งให้ลู่จิ้นหยุดก่อนเพราะรู้ว่ามีคนใช้สุดหล่อกำลังสอดแนมอยู่โอ้ยเอ็นดูชุดคนใช้จ้าตะมุตะมิมากเวอร์จากนั้นเว่ยเจี๋ยก็ไปตรวจดูเสื้อผ้านายน้อยเฟิงเหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่างนายน้อยเห็นทุกการกระทำแต่ก็ปล่อยผ่านเหมือนไม่ได้สงสัยซึ่งเว่ยเจี๋ยนะหาเป็นบ้าเป็นหลังก็ไม่เจอหลักฐานใดๆเกี่ยวกับฝิ่นทำเอาเจ้าตัวถึงกระต้อแต่ระหว่างที่เข้าไปทำความสะอาดห้องทำงานนายน้อยก็ได้รู้ว่าข้อมูลทุกอย่างที่ได้มานายน้อยเฟิงจะเผาทิ้งทันทีหลังอ่านจบเว่ยเจี๋ยเลยเดินเข้าไปแกล้งทำเป็นเช็ดตรงโต๊ะที่กำลังเผากระดาษแล้วแอบหยิบบางส่วนที่ยังไม่ไหม้ออกมาโดยมันเขียนว่าโอเรียนเตนปารีสพอสบจังหวะที่นายน้อยกำลังออกจากห้องทำงานไปเว่ยเจี๋ยก็รีบโทรศัพท์หาเย่าหมิงโดยที่ไม่รู้เลยว่านายน้อยแอบยืนฟังอยู่ข้างหลังบ่ายวันนั้นนายน้อยเฟิงเรียกคนรับใช้สุดหล่อมาบอกว่าให้เปลี่ยนชุดให้ไปทำหน้าที่บอดี้การ์ดมีเหตุผลว่าคนที่ทำงานที่สกุลเฟิงก็ทำ2 หน้าที่กันทั้งนั้นถ้าไม่อยากทำก็ลาออกไปซะเว่ยเจี๋ยเลยจำใจต้องยอมเปลี่ยนชุดไปทำงานเป็นบอดี้การ์ดจ้าระหว่างที่เว่ยเจี๋ยเผลอแล้ววางชุดเดิมถอดออกไว้นายน้อยก็เห็นกระดาษที่เผาโผล่ออกมาจากกระเป๋าฮีดึงมาดูแล้วเก็บเข้าที่เดิมแล้วสั่งให้เว่ยเจี๋ยไปโอเรียนเตนปารีสเล่นเอาเว่ยเจี๋ยคิดในใจว่าทำไมนายน้อยถึงพาตัวเองไปด้วยหรือว่าจะรู้ตัวซะแล้วโอ๊ยอยากจะสะกิดบอกว่านายน้อยเขารู้นานแล้วค่ะคุณน้าแกโปะซะขนาดนี้พอมาถึงโรงแรมนายน้อยเฟิงก็เดินนำเข้าไปที่โต๊ะถามว่าเคยกินอาหารฝรั่งไหมถ้าไม่เคยก็ทำตามแล้วกันแล้วหยิบผ้ากันเปื้อนมาใส่ไว้ที่คอเสื้อเว่ยเจี๋ยรีบทำตามพอมีพนักงานมาเสิร์ฟฮีก็รีบดื่มน้ำในถ้วยทันทีเพราะกำลังหิวน้ำแถมยังชมว่าอร่อยนายน้อยเฟิงห้ามไม่ทันเพราะว่าน้ำที่เอามาเสิร์ฟมันเป็นน้ำล้างมือโอ้ยนายน้อยเฟิงบอกว่าภารกิจวันนี้ที่จะให้เว่ยเจี๋ยทำคือการไปดูตัวกับคุณหนูหลี่แทนตัวเองซึ่งต้องทำให้ล้มเหลวห้ามสำเร็จเด็ดขาดพอพูดจบนายน้อยก็รีบลุกไปนั่งโต๊ะข้างๆเพราะว่าคุณหนูหลี่มาถึงโต๊ะแล้วค่ะพอมาถึงคุณหนูหลี่ก็ชวนคุยโน่นนี่อีตาเว่ยเจี๋ยพยายามเสียมารยาทสุดๆแถมสั่งให้คุณหนูดื่มไวน์เป็นการลงโทษที่มาสายพอคุณหนูยอมดื่มฮีก็กวนตีนถามว่าทำไมไม่รินให้กันบ้างมีการศึกษาไหมเท่านั้นแหละค่ะคุณหนูหลี่โกรธมากลุกขึ้นออกจากโต๊ะไปเลยแต่เพราะคุณหนูหลี่ตะโกนชื่อนายน้อยเฟิงดังจัดผู้ชาย2 คนที่ยืนอยู่แถวนั้นได้ยินก็เลยรีบเข้ามาเอาปืนจ่อแล้วขู่ให้เว่ยเจี๋ยไปด้วยกันแต่เว่ยเจี๋ยนะแทนที่จะปกป้องนายน้อยดันบอกว่าตัวเองไม่ใช่ตัวจริงเป็นคนนั้นตั้งหากมีความชี้เป้าเสร็จสับทั้งคู่เลยโดนจับมาด้วยกันโอ้ยเว่ยเจี๋ยแกทำให้นายน้อยฉันโดนจับไปด้วยเป็นบอดี้การ์ดภาษาบ้าอะไรก่อนผู้ชายนิรนามทั้ง2 คนจับตัวทั้งคู่มาขู่เพื่อให้ส่งฝิ่นที่ยึดไว้มาแล้วถึงจะปล่อยตัวไปอ้างว่าตัวเองเป็นสมาชิกองค์กรรักชาติเว่ยเจี๋ยเลยรีบส่งซิกว่าเป็นพวกเดียวกันเลยโดนลากตัวไปคุยข้างนอกเว่ยเจี๋ยถามหาบัตรทำงานที่คนในสมาชิกองค์กรรักชาติต้องมีแต่ว่า2 คนนั้นไม่รู้เรื่องทำให้เว่ยเจี๋ยรู้ทันทีว่าอ้าวนี่ไม่ใช่พวกเดียวกันนี่นาจู่ๆนายน้อยก็จัดการคนข้างในจนกระเด็นออกมาข้างนอกได้เว่ยเจี๋ยเลยอาศัยจังหวะนั้นชกเข้าเต็มหน้าแล้วก็หนีรอดออกมาได้ระหว่างขับรถหนีออกมาเว่ยเจี๋ยเผลอพูดว่าพวกนั้นบอกว่าเป็นสมาชิกองค์กรรักชาติทั้งที่ไม่มีบัตรทำงานเล่นเอานายน้อยจับโปะได้ว่าเว่ยเจี๋ยรู้เรื่องสมาชิกองค์กรรักชาติดีมากเลยนะไอ้เต้าเจี๋ยน่าเหวอไปเลยโปะซ้ำโปะซ้อนไม่มีใครเกินโอ้ย
เวยเจียแถสีข้างถลอกไปว่าแค่เคยได้ยินมาไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับองค์กรรักชาติมากนักโอ๊ยจะรั่วนายน้อยเขาก็รู้ตั้งนานแล้วไหมแถมยังนึกชมในใจว่าเวยเจียก็เก่งเหมือนกันที่เข้าเป็นสมาชิกองค์กรรักชาติได้พอกลับมาถึงบ้านตระกูลเฟิงนายน้อยก็ออกมายืนที่ระเบียงคิดเรื่องเวยเจียที่ตอนนี้ถูกจับได้แล้วยังไม่รู้ตัวอีกนายน้อยพยายามคิดหาทางให้องค์กรรักชาติไม่มาคอยจับตาดูตระกูลเฟิงแบบนี้เพื่อให้ไม่มาพังแผนการของตัวเองส่วนเวยเจียก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่านายน้อยอาจไม่ใช่คนขายชาติแต่ฝิ่นพวกนั้นอยู่ไหนทำไมหาไม่เจอสักทีกะจะไปถามให้รู้เรื่องเวยเจียเข้าไปหานายน้อยแล้วบอกว่าอ่านข่าวเจอว่ามีคนขายชาติถูกดักฆ่าตายดูเหมือนว่ากลุ่มคนรักชาติจะเป็นคนทำตัวเองเป็นห่วงเลยอยากมาคุ้มกันให้เล่นเอานายน้อยเฟิงงงว่าจะมาห่วงทำไมแล้วก็ได้โอกาสบอกว่าตัวเองไม่เคยเป็นคนขายชาติคือถ้าไม่พูดตรงๆเจ้าบื้อเวยเจียไม่น่าจะเดาถูกหรอกเวยเจียยังถามอีกว่าในเมื่อทำธุรกิจตรงไปตรงมาทำไมไม่มอบฝิ่นว่านไฉให้องค์กรรักชาติไปล่ะจะได้ไม่มีใครตามก่อกวนอีกเอาจริงพูดจามีเหตุผลมากจนนายน้อยถามกลับว่าหรือเวยเจียเป็นคนขององค์กรรักชาติเล่นเอาเวยเจียลึกลักตอบปัดๆว่าไม่ใช่ซะหน่อยโอ๊ยเขาดูออกตั้งแต่ EP แรกแล้วแกใส่ฮาขนาดนี้จากนั้นนายน้อยมอบปืนให้เวยเจียแถมยังเป็นปืนที่พ่อให้มาแบบมีความหมายสุดๆแต่คุณเวยเจียจอมเฟื่อฟ้าทำร่วงจนปืนแตกความตกใจเวยเจียเลยล้วงของในกระเป๋าตัวเองออกมาให้นายน้อยบ้างเพื่อชดใช้แต่ไอที่ล้วงออกมามันคือบัตรสมาชิกองค์กรรักชาติแกจะโปะอีกกี่ครั้งถึงจะสาแก่ใจวันรุ่งขึ้นลู่จินมารายงานตามปกติให้นายน้อยฟังแล้วจู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าตระกูลเฟิงไม่ควรไปยุ่งเรื่องเลวทรามของคนญี่ปุ่นและเราต้องไม่ลืมคำสอนของนายท่านที่ทิ้งไว้ว่าให้ระมัดระวังทุกสิ่งเอาจริงอีตาลู่จินพูดแบบนี้2 ครั้งแล้วนะจนนายน้อยเริ่มโมโหถามว่าพูดแบบนี้ยังเป็นคนจีนอยู่เปล่าสินค้าล็อตเนี่ยขนส่งมาทางท่าเรือสกุลเฟิงพวกเรามีหน้าที่หยุดยั้งฝิ่นไม่ให้มาทำลายประชาชนเลิกพูดแบบนี้ได้แล้วทำเอาลู่จินเดินหน้าตึงออกจากห้องไปเลยนายน้อยหันมาสั่งบอดี้การ์ดอีก2 คนว่าคืนพรุ่งนี้ที่โกดังเฉินให้ยามที่เฝ้าอยู่ออกไปให้หมดแล้วหาทางเปิดเผยข้อมูลนี้ให้เวยเจียรู้แต่ห้ามบอกตรงๆคือนายน้อยต้องการเปิดโอกาสให้เวยเจียและองค์กรรักชาติหาฝิ่นล็อตนี้ให้เจอเวยเจียก็จะทำงานสำเร็จออกจากที่นี่ได้ส่วนอันตรายจากคนญี่ปุ่นนายน้อยขอเผชิญหน้าคนเดียวโอ๊ยนายน้อยฉันเสียสละเก่งอีกแล้วเวยเจียเดินง่วงลงมาจากห้องบอดี้การ์ดทั้ง2 คนก็แกล้งทำเป็นเดินคุยกันเสียงดังให้เวยเจียได้ยินว่าฝิ่นอยู่ที่โกดังเฉินตงคืนพรุ่งนี้ไม่มียามเฝ้าด้วยแต่พูดจบแล้วเวยเจียก็ยังทำหน้าเหมือนไม่รู้เรื่องรู้ราวลำบาก2 บอดี้การ์ดต้องพูดแบบเดิมซ้ำๆพูดกรอกหูก็แล้วก็ยังไม่เข้าสมองสักทีจนตอนเช้า2 คนก็ยังเฝ้าหน้าห้องพูดซ้ำๆกว่าอีตาทึมนี่จะเริ่มมีสติแต่เปล่าค่ะเวยเจียพูดเองว่า2 คนนั้นพูดว่าอะไรนะยังไม่รู้อีกแบบบ้งแบบตะโกนมากเวยเจียออกจากบ้านตระกูลเฟิงมาหาเย่าหมิงที่ร้านขายของชำมาถึงก็เจอผู้ชายนิรนาม2 คนที่เคยจับตัวเวยเจียไว้ที่โอเรียนเต็นตอนแรกเวยเจียก็จะใส่เดี่ยวอยู่แล้วแต่เย่าหมิงรีบแนะนำว่านี่คือสหายของสมาชิกองค์กรคนรักชาติเหมือนกันบอกป้ายองค์กรไม่มีใครมีเวยเจียมีคนเดียวเพราะเย่าหมิงทำให้แบบอยากให้กำลังใจเพื่อนแล้วแต่ละคนก็มีรหัสลับเป็นชื่อเย่าหมิงคือนายแสงแดดส่วนคนผมยาวชื่อว่านายแสงลมอีตาเวยเจียอยากมีรหัสบ้างเพื่อนๆเลยตั้งให้ว่านายแสงดาวโอ๊ยเพี้ยนเวยเจียบอกข่าวที่สืบได้มาให้เพื่อนๆว่าฝิ่นถูกเก็บไว้ที่โกดังไหนและวันนี้จะไม่มียามเฝ้าทุกคนเลยตัดสินใจจะไปซุ่มโจมตีด้วยกันช่วงค่ำทั้ง4ไปซุ่มหน้าโกดังแต่เจอลู่จินเฝ้าอยู่ทำเอาเวยเจียสงสัยหนักมากไม่นานก็มีรถมาจอดหน้าโกดังคุณหนูหลงซานลงมาจากรถแล้วเข้าไปคุยกับลู่จินที่บอกว่าวันนี้ได้ยินมาว่าโกดังไม่มีคนเฝ้าเลยรีบส่งข่าวบอกคุณหนูหลงซานหลังจากรับของไปแล้วให้คุณหนูบอกกับคนญี่ปุ่นเบื้องหลังด้วยว่าบ้านสกุลเฟิงไม่มีเจตนาจะเป็นปรปักษ์กับพวกญี่ปุ่นอย่ามายุ่งกับเราอีกคุณหนูหลงซานรีบรับปากว่าจะจัดการตามข้อตกลงแน่นอนลู่จินก็เลยไปเปิดประตูโกดังให้พอเปิดประตูปุ๊บ4 สมาชิกองค์กรรักชาติกระบุกเข้าไปเอาปืนเจาะลูกน้องคุณหนูทันทีจนชีคิดว่าถูกลู่จินหักหลังแต่ลู่จินรีบบอกว่าพวกนี้ไม่ใช่คนของตัวเองยังไม่ทันขยับทำอะไร4 หน่อแห่งแก๊งองค์กรรักชาติก็เสียเปรียบเพราะคุณหนูเขาเตรียมลูกน้องมาอีกชุดแล้วจัดการจับตัวเวยเจียกับเพื่อนเอาไว้หมดจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นนายน้อยเฟิงกับบอดี้การ์ดที่ปิดบังใบหน้าบุกมาจากข้างในโกดังเพื่อช่วยเวยเจียนายน้อยเท่มากเท่แบบไม่สนลูกใครเดินถือปืน2 มือตรงเข้ามาแบบไม่กลัวใครเลยแล้วก็เก็บสมุนของคุณหนูได้หมดรวมทั้งคุณหนูเองก็โดนจับด้วยส่วนเวยเจียกับเพื่อนๆอาศัยช่วงชุลมุนวิ่งหนีไปได้
นายน้อยเฟิงจับคุณหนูมาขู่ให้บอกว่าใครกันแน่ที่เป็นนายใหญ่อยู่เบื้องหลังตอนแรกคุณหนูหลงซานก็ไม่ยอมพูดแต่สุดท้ายความกลัวพ่อแม่จะเป็นอันตรายจากฝีมือพวกญี่ปุ่นก็เลยยอมด้านเว่ยเจียกลับมาที่ร้านขายของชำได้อย่างปลอดภัยเยาหมิงคิดว่าทั้งหมดคือแผนลวงตระกูลเฟิงกำลังจะส่งของให้กับคุณหนูหลงซานนายน้อยเฟิงต้องเป็นคนขายชาติแน่แต่เว่ยเจียไม่เชื่อเพราะทั้ง4รอดมาได้เพราะนายน้อยเป็นคนช่วยมาสุดท้ายก็สรุปไม่ได้ว่านายน้อยเฟิงเป็นคนขายชาติไหมเลยแยกย้ายกันไปสืบต่อเว่ยเจียกลับมาที่บ้านตระกูลเฟิงเจอนายน้อยนั่งรออยู่บรรยากาศมาคุคุณเว่ยเจียพยายามชวนนายน้อยดื่มเหล้าแต่นายน้อยไม่ยอมดื่มด้วยฮีเลยซดเองหมดแก้วแล้วสารภาพว่าเป็นสมาชิกองค์กรรักชาติภารกิจคือฆ่าว่านไฉและที่กลับมาครั้งนี้ก็เพื่อพิสูจน์ว่านายน้อยเป็นคนขายชาติค้าฝิ่นกับพวกญี่ปุ่นหรือเปล่านายน้อยนั่งฟังนิ่งถามว่าสืบแล้วได้ความว่าไงเว่ยเจียตอบกลับว่าเชื่อตลอดว่านายน้อยเป็นคนดีนายน้อยเฟิงจะด่ากันสักคำหรือฟาดสักที2 ทีก็ได้นายน้อยเลยบอกว่าให้รออยู่ตรงนี้สำนึกในความผิดตัวเองไปซะแล้วก็เดินหายไปตอนเช้านายน้อยพร้อมด้วยเว่ยเจียแถลงข่าวที่หน้าโกดังว่าระยะนี้ท่าเรือสกุลเฟิงตรวจพบของเถื่อนอย่างฝิ่นคนจีนที่มีมโนธรรมทุกคนต่างไม่หวังให้ฝิ่นล็อตนี้มาทำลายคนจีนด้วยกันแน่เลยตัดสินใจเผาฝิ่นล็อตนี้ทิ้งนักข่าวทุกคนปรบมือให้ความกล้าหาญของนายน้อยแต่ในบรรดานักข่าวก็มีคุณหนูหลี่ที่เคยดูตัวกับเว่ยเจียอยู่ด้วยชีทำหน้างงมากที่รู้ความจริงหลังจากประกาศจบคุณหนูหลี่ก็เข้ามาคุยนายน้อยเฟิงขอโทษเรื่องการดูตัววันก่อนแต่คุณหนูหลี่ไม่โกรธแถมยังบอกว่าเว่ยเจียน่าสนใจมากกว่าอีกแล้วก็ไปคุยกับอีตาเว่ยเจียกระหนุ่งกระหนิงเพราะชีก็เป็นสมาชิกองค์กรรักชาติเหมือนกันจนนายน้อยมองคอนอ้อยคุณหนูคะจะมาทำเป็นสนิทสนมกับเว่ยเจียบ่ได้เด้อสาวนายน้อยมองตาเขียวแล้วหนึ่งนายน้อยมาพบคุณทรงซานแต่ได้เจอแค่คุณหนูหลงซานคนเดียวแหมนายน้อยเฟิงเพิ่งประกาศเผาฝิ่นขนาดนั้นเจ้าของฝิ่นเขาจะไปอยากพบได้ยังไงก่อนนายน้อยสั่งลูกน้องให้เปิดหีบโชว์ทองที่ตั้งใจเอามามอบให้แล้วก็บอกว่าที่ทำลายฝิ่นล็อตนั้นไปเพราะถูกกลุ่มคนกำจัดคนขายชาติจับตาดูอยู่ถ้าไม่ทำแบบนี้ต่อให้คุณทรงซานยินดีร่วมมือกันก็จะมีความยุ่งยากเกิดขึ้นตามมาภายหลังดังนั้นให้คุณหนูหลงซานไปบอกคุณทรงซานว่าฝิ่นเป็นการค้าที่ได้เงินมากที่สุดใครจะไปอยากมีเรื่องกับเงินกันล่ะเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของเราให้คุณทรงซานคิดให้ดีจากนั้นก็ส่งกระเป๋าที่เต็มไปด้วยทองให้กับคุณหนูหลงซานคุณทรงซานที่ได้ยินทั้งหมดบอกคุณหนูว่าในเมื่อนายน้อยแสดงความจริงใจเราจะลองดูก็ได้อีกไม่กี่วันจะมีฝิ่นอีกล็อตมาถึงท่าเรือถ้ายังคิดเล่นลูกไม้อะไรก็จัดการซะส่วนเย่าหมิงตอนแรกแค่จะยืมมือเพื่อตามหาฝิ่นแต่นอกจากจะทรยศแล้วยังโง่ด้วยให้ฆ่าทิ้งซะแหมฉันก็ว่าเย่าหมิงแกมันกลิ่นตุโตเว่ยเจียพาเย่าหมิงมาอยู่ที่บ้านตระกูลเฟิงเพราะร้านขายของชำถูกพวกญี่ปุ่นเผาไปแล้วนายน้อยผู้ไม่ชอบให้ใครมายุ่มย่ามทำหน้าเซ็งพอหลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนายน้อยก็มานั่งคิดเรื่องที่ไปขอความร่วมมือกับคนญี่ปุ่นเพื่อล่อคนบงการที่อยู่เบื้องหลังออกมาแต่ที่เครียดก็เพราะห่วงเว่ยเจียที่ยังคอยตามติดอยากไล่ไปก็ไล่ไม่ได้แถมยังพาเย่าหมิงมาอีกคนยิ่งยากเข้าไปใหญ่ส่วนเย่าหมิงก็คิดในใจว่าสงสารคิดจะฆ่าหีทิ้งเลยต้องมาอยู่ที่นี่เพื่อหาความปลอดภัยนายน้อยหันไปเห็นเย่าหมิงเลยชวนมานั่งคุยกันแล้วถามว่าทำไมถึงให้คนไม่มีสมองและวู่วามแบบเว่ยเจียเข้าไปอยู่ในองค์กรคนรักชาติแถมยังได้งานเสี่ยงมาเป็นสายลับอยู่ใกล้ตัวนายน้อยอีกไม่กลัวสถานะถูกเปิดเผยจนเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตหรอเย่าหมิงบอกว่าก่อนหน้านี้พวกเราเคยสงสัยนายน้อยแต่ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นแค่ความเข้าใจผิดกันเย่าหมิงดูออกว่านายน้อยไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเว่ยเจียจริงๆมาตลอดถึงได้กล้าส่งให้มาอยู่ที่นี่เช้าวันรุ่งขึ้นเว่ยเจียแอบเห็นว่าคุณหนูหลงซานมาพบนายน้อยเลยย่องไปแอบฟังว่าคุยอะไรกันคือคุณหนูหลงซานเข้ามาขอบคุณสำหรับการร่วมมือกันระหว่างสกุลเฟิงและคุณทรงซานเว่ยเจียได้ยินแค่นั้นก็รีบกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้เย่าหมิงฟังคิดว่าตัวเองโดนหลอกเพราะนายน้อยกำลังร่วมมือกับคนญี่ปุ่นเย่าหมิงเลยบอกให้ใจเย็นก่อนเดี๋ยวเฮียไปแอบฟังให้นายน้อยเดินออกมาส่งคุณหนูหลงซานที่ห้องโถงเย่าหมิงยืนแอบฟังอยู่ข้างบนนายน้อยพูดว่าให้คุณหนูสบายใจได้รอให้ข้าทรงซานได้เมื่อไหร่จะให้สถานะใหม่กับคุณหนูแน่นอนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในภายหลังคนที่ไม่ควรได้ยินเรื่องนี้ที่สุดก็คือเย่าหมิงแต่ก็ดันได้ยินไปซะได้ไม่ได้ดั่งใจเลยจริงๆหลังจากพูดจบนายน้อยก็กลับมาห้องแล้วเจอเว่ยเจียที่ยืนรออยู่แบบใบหน้าสุดเครียดถามว่าทำไมคุณหนูหลงซานถึงยังมีชีวิตอยู่นายน้อยอธิบายว่าฮีปล่อยไปเองเพราะว่าถึงคุณหนูจะเป็นคนญี่ปุ่นแต่ก็อยู่ที่จีนถูกพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงคนจีนเลี้ยงมาจนโตที่ทำเรื่องพวกนี้เพราะถูกคนญี่ปุ่นบังคับเป็นคนที่มีโชคชะตาลำเค็ญคนนึงเว่ยเจียฟังแล้วงงไม่อยากเชื่อว่าเหตุผลจะมีแค่นี้เลยพยายามถามว่าหรือนายน้อยร่วมมือกับคนญี่ปุ่นนายน้อยเฟิงปฏิเสธจากนั้นก็โมโหออกจากห้องไปเลยถึงแม้เหตุผลจะฟังไม่ค่อยขึ้นแต่เว่ยเจียก็ยอมเชื่อใจว่านายน้อยไม่โกหกส่วนนายน้อยพอเดินออกมาก็เสียใจที่ต้องโกหกเว่ยเจียแต่เรื่อง
รื่องนี้อันตรายกว่า10 ปีก่อนมากนายน้อยไม่อยากให้เหวยเจียเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ใดๆตอนนี้ฉันว่าปัญหาคือเย่าหมิงมากกว่ามั้งเย่าหมิงตัวปัญหาของแทร่กำลังเขียนจดหมายไปบอกสงสารว่าคุณหนูหลงซานคิดไม่ซื่อไปร่วมมือกับนายน้อยเฝิงกะว่าถ้าเอาข่าวนี้ไปบอกสงสารก็จะได้ความไว้ใจกลับมาอีกครั้งพอเขียนเสร็จก็เอาจดหมายซุกไว้ในชุดนอนเช้าวันรุ่งขึ้นเย่าหมิงถอดชุดนอนวางไว้แล้วก็แต่งตัวอยู่หน้ากระจกแม่บ้านเข้ามาหยิบชุดนอนออกไปซักแล้วก็มาเก็บชุดที่ห้องเหวยเจียต่อแล้วบังเอิญทำจดหมายเย่าหมิงตกไว้จังหวะละครเหวยเจียเปิดอ่านแล้วก็รีบเดินไปหาที่ห้องเย่าหมิงทันทีเหวยเจียมาเพื่อบอกว่านี่ก็คือจดหมายที่เขียนด้วยภาษาญี่ปุ่นหล่นออกมาจากกระเป๋าชุดนอนนายน้อยโอ้ยจะรั่วอ่านไม่ออกแล้วยังจะส่งใส่นายน้อยของฉันไปอีกเพื่อนแกตัวดีเลยจ้าเย่าหมิงทำทีเนียนๆเข้าข้างนายน้อยบอกอย่าเพิ่งตีโพยตีพายเหวยเจียยิ่งสงสัยหนักเดินไปถามนายน้อยเองเลยเย่าหมิงรู้ดีว่าถ้านายน้อยเห็นจดหมายต้องโดนเปิดโปงแน่เลยกะจะทำอะไรบางอย่างอีตาเหวยเจียพุ่งมาที่ห้องทำงานนายน้อยเพื่อถามว่านี่คือจดหมายที่นายน้อยเขียนให้คนญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะในนี้มีตราประทับตระกูลเฝิงอยู่ด้วยแล้วก็เห็นกระตาว่ามันหล่นมาจากชุดนอนนายน้อยเหวยเจียกระชากคอเสื้อถามว่าหรือโกหกกันมาตลอดนายน้อยเฝิงไม่ตอบอะไรมากแต่ใช้มือฟาดคอเพื่อนจนสลบแล้วพาตัวไปซ่อนไว้ในห้องด้านเยาหมิงกำลังออกจากบ้านสกุลเฝิงแต่บังเอิญเห็นว่าห้องทำงานนายน้อยเปิดอยู่ก็เลยเข้าไปรื้อหาของบนโต๊ะเหมือนกำลังหาจดหมายอยู่แกแล้วก็ไปเจอเพื่อนสลบอยู่ฮี่ก็เลยคนตัวแล้วพูดว่าอย่าโทษกันเลยถ้าจะโทษก็โทษตัวเหวยเจียเหอะที่ซื่อเกินไปทุกวันเนี่ยความยุติธรรมมีวีรบุรุษที่ไหนกันใครให้เงินเยอะคนนั้นก็เป็นหัวหน้าเงินต่างหากที่เป็นของจริงเพื่อนคือสิ่งที่ไม่ควรเชื่อถือที่สุดในโลกโอ้ยสงสารเหวยเจียเลยอะโดนเย่าหมิงหักหลังเพื่อนสุดซื่อคนนี้นายน้อยสุดหล่อของฉันเดินเข้ามาข้างหลังตามวิธีคนเท่แล้วก็ถามว่าหาไอ้นี่อยู่ละสิเย่าหมิงรู้ว่าตัวตนถูกเปิดเผยแล้วเลยควักมีดมาขู่นายน้อยให้ปล่อยตัวเองไปไม่งั้นจะฆ่าเหวยเจียซะแต่นายน้อยลั่นวาจาว่าถ้าเย่าหมิงทำอะไรเหวยเจียยังไงก็ออกจากบ้านสกุลเฟิงไม่ได้อยู่ดีแล้วก็สู้กันฉันไม่อยากจะโวจ้าแต่ว่านายน้อยฉันเก่งกว่าเพราะนายน้อยเนี่ยใช้มีดเย่าหมิงแทงเย่าหมิงจนตายแต่ปัญหามันเกิดตอนนี้เพราะอีตาเหวยเจียตื่นขึ้นมาพอดีตอนที่เพื่อนสิ้นใจไปแล้วแถมมีดก่อเหตุก็อยู่ในมือนายน้อยเหวยเจียก็เลยยิ่งเข้าใจผิดไปใหญ่เหวยเจียพยายามปลุกเพื่อนให้ตื่นแต่มันก็ใส่ไปแล้วเลยหันไปโกรธนายน้อยที่ฆ่าเย่าหมิงเหวยเจียจู่โจมแล้วก็ต่อยนายน้อยไปหลายหมัดนายน้อยแค่ผลักออกพยายามบอกว่าเย่าหมิงเป็นสายให้สงสารและเหวยเจียถูกหลอกมาตลอดสุดท้ายนายน้อยเลยจับมือเหวยเจียไพล่หลังแล้วใช้เนคไทมัดมือไว้จะได้ไม่อาละวาดจังหวะที่กระชากเนคไทออกมามัดมันช่างเซ็กซี่ขยี้ใจติ่งมากค่ะนายน้อยเฝิงเรียกลูกน้องมาเฝ้าเหวยเจียไว้ห้ามออกจากห้องส่วนตัวนายน้อยออกไปพบสงสารหลังจากนายน้อยออกไปลูกน้องมาดูเหวยเจียแต่เห็นว่ามีศพอยู่ก็เลยลากกันออกไปไม่มีใครเฝ้าเหวยเจียเพราะเห็นว่าโดนมัดเหวยเจียใช้มีดที่หล่นอยู่แกะเชือกที่มือแล้วหนีออกจากบ้านไปได้เหวยเจียออกมากลางเมืองด้วยความสับสนไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วนายน้อยเฝิงเป็นคนไข่ชาติจริงไหมเลยคิดว่าจะต้องไปดูให้เห็นกระตาเหวยเจียไปที่โกดังตอนแรกจะเข้าประตูหน้าแต่ว่ามันล็อกไว้ก็เลยไปปีนเข้าอีกทางพอเข้าไปข้างในได้ก็เจอลังไม้ใบใหญ่เหวยเจียรีบเปิดดูเลยนายน้อยเข้ามาในโกดังเจอลูกน้องทั้ง2 คนแล้วก็เช็คความพร้อมจากนั้นไม่นานทรงซันก็มาพร้อมลูกน้องแต่จู่ๆเหวยเจียก็โผล่มาจากกล่องแล้วตะโกนว่านายน้อยร่วมมือกับคนญี่ปุ่นจริงด้วยโอ๊ยทะลุกลางปล้องไม่รู้สิรู้แปดอะไรเลยอีตาเหวยเจียนี่แหละที่จะทำให้แผนของนายน้อยพังอะซงซานใช้จังหวะนั้นสั่งให้ลูกน้องลงมือทั้ง2 ฝั่งสาดกระสุนใส่กันไม่ยั้งซงซานวิ่งหนีไปข้างนอกส่วนนายน้อยหันมาฟาดเหวยเจียเพราะทำแผนพังหมดพร้อมเปิดกล่องให้ดูว่าข้างในไม่มีฝิ่นคนไข่ชาติจริงๆคือเย่าหมิงตั้งหากแต่เหวยเจียก็ยังไม่เชื่อนายน้อยเลยพาไปหาคุณหนูหลี่ด้วยกันเพราะชีอ่านภาษาญี่ปุ่นออกคุณหนูหลี่อ่านจดหมายแล้วบอกเหวยเจียว่านี่เป็นจดหมายที่เย่าหมิงเขียนให้ซงซันจริงๆดูจากเนื้อหาก็คือร่วมมือกันมานานแล้วชีเป็นสมาชิกองค์กรรักชาติเหมือนกันไม่มีทางเอาเรื่องนี้มาพูดเล่นเหวยเจียเศร้ามากที่รู้ว่าถูกเพื่อนหลอกใช้มาตลอดนายน้อยพยายามเดินเข้ามาปลอบแต่สุดท้ายกลายเป็นทะเลาะกับเหวยเจียซะได้นายน้อยลากทุกอย่างตั้งแต่ต้นมาด่าเหวยเจียนั่งฟังนิ่งแล้วพูดคำเดียวว่าสำนึกผิดแล้วนายน้อยก็เลยให้เหวยเจียรับผิดชอบด้วยการไปจัดการกับซงซันซะแถมยังให้ปืนติดตัวเอาไว้ส่วนทางด้านซงซันก็รอดปลอดภัยกลับไปบ้านพร้อมระดมลูกน้องเตรียมไปล้างบางสกุลเฝิงตัดมาที่นายน้อยเฝิงกับเหวยเจียกลับมาที่บ้านแต่พอเข้าไปข้างในก็ต้องช็อกเพราะว่าลูกน้องนอนตายกันเกลื่อนคนที่ทำเรื่องนี้ก็คือคนทรยศลู่จิ้นพวกคนร้ายลากตัวนายน้อยกับเหวยเจียเข้าไปข้างในพร้อมยึดอาวุธไว้หมดลู่จิ้นตะคอกเสียงดังแบบไม่เกรงใจว่าเป็นเพราะนายน้อยยืนกรานจะต่อต้านพวกญี่ปุ่นทำให้สกุลเฝิงตกอยู่ในภาวะวิกฤตโชคดีที่ตัวเองร่วมมือกับซงซานถึงรักษาธุรกิจเอาไว้ได้หลังจากฆ่านายน้อยแล้วก็จะให้ข่าวกับสำนักพิมพ์ให้ทั้งเซี่ยงไฮ้รู้ว่านายน้อยเฝิงเป็นคนขายชาติและตัวมันเป็นคนกอบกู้ตระกูลเอาไว้โอ้โหแผนแกดีเนาะ
เหวยเจี๋ยที่ฟังอยู่ตลอดโกรธมากตะโกนด่าว่าเสียแรงที่นายน้อยดีกับมันมาตลอดทำเอาลู่จิ้นหัวเราะแล้วบอกว่านายน้อยเผาฝิ่นและจะฆ่าสงสารเพื่อเด็กจรจัดอย่างเหวยเจี๋ยคนเดียวจนทำให้พวกเราทุกคนเดือดร้อนลู่จิ้นยกปืนจะยิงเหวยเจี๋ยแต่นายน้อยผลักจนวิถีกระสุนพุ่งไปทางอื่นลู่จิ้นยิงโมโหที่นายน้อยยังปกป้องเหวยเจี๋ยอยู่อีกเหวยเจี๋ยแกล้งทำเป็นทะเลาะกับนายน้อยแล้วอาศัยจังหวะเผลอร่วมมือกันจัดการคนร้ายแล้ววิ่งหนีออกมาแต่ข้างนอกก็เจอคนของสงสารอีกหลาย10คนนายน้อยกับเหวยเจี๋ยจัดการคนร้ายจนคว่ำแล้วก็แยกย้ายกันหนีเหวยเจี๋ยวิ่งไปหลบที่ใต้เข่งจนรอว่าไม่มีใครก็ออกมาส่วนนายน้อยวิ่งออกไปอยู่ในซอยมืดๆทั้งคู่ต่างเป็นห่วงกันและกันว่าจะสามารถหนีออกมาได้ไหมเหวยเจี๋ยคิดอยู่นานว่านายน้อยจะไปซ่อนตัวที่ไหนได้คิดไปคิดมาก็คิดได้ว่าน่าจะเป็นบ้านร้างที่เคยไปหลบคนร้ายด้วยกันแต่ว่าไปถึงก็ไม่เจอนายน้อยที่นั่นเหวยเจี๋ยยืนรอหน้าบ้านพักใหญ่ไม่นานนายน้อยก็มาที่บ้านร้างจริงๆพอเห็นว่าต่างคนต่างปลอดภัยก็แทบไม่ต้องมีคำพูดใดๆค่ะแค่เห็นแววตาก็รู้ว่าโล่งใจกันขนาดไหนส่วนที่บ้านทรงซานคุณหนูหลงซานมารายงานว่านายน้อยเฟิงหนีไปได้ทรงซานเลยสั่งให้เอามือดีไปวางกำลังไว้รอบบริเวณบ้านสกุลเฟิงเพราะเชื่อว่าทั้งคู่หลบไปได้ไม่นานหรอกนายน้อยของฉันกำลังเศร้ามากโทษตัวเองที่ทำให้ลูกน้องตายกันหมดเหวยเจี๋ยรีบปลอบว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดนายน้อยเลยคนที่ผิดคือเหวยเจี๋ยตั้งหากที่คิดว่าตัวเองเก่งถ้าเหวยเจี๋ยไม่ทำลายแผนการนายน้อยป่านนี้ทรงซานคงตายไปแล้วคนที่ควรถูกตำหนิและลงโทษคือเหวยเจี๋ยตั้งหากแล้วเหวยเจี๋ยก็พยายามเอามือตบหน้าตัวเองแต่นายน้อยห้ามไว้บอกว่าจะไปฆ่าลู่จินและสงสารเพื่อแก้แค้นให้เหล่าพี่น้องให้ได้เหวยเจี๋ยไม่อยากให้ไปตอนนี้เพราะยังทำอะไรสงสารไม่ได้ให้กินอะไรและพักเอาแรงก่อนเรื่องแก้แค้นไว้ค่อยไปด้วยกันแล้วเหวยเจี๋ยก็รีบไปเตรียมอาหารให้ส่วนนายน้อยคิดในใจว่าจะให้เหวยเจี๋ยไปตายด้วยกันไม่ได้เรื่องนี้นายน้อยจะต้องจัดการคนเดียวตอนเช้าเหวยเจี๋ยนอนฟุบอยู่ที่โต๊ะคนเดียวในบ้านส่วนนายน้อยหายตัวไปแล้วเป็นอย่างที่คิดค่ะนายน้อยเฟิงไปยืนอยู่หน้าบ้านสงสารแล้วโอ๊ยทูตหัวของบ่าวจะไปคนเดียวทำไมคะเนี่ยนายน้อยเฟิงบุกเข้าไปในบ้านทรงซานแบบต้องๆตะโกนเรียกทรงซานให้โผล่หัวออกมาเจ้าหนวดทรงซานเดินมาพร้อมลู่จินและลูกน้องหลายคนซึ่งทุกคนก็ชี้ปืนมาที่นายน้อยของฉันคนเดียวโอ๊ยเมียทิพย์ใจเขาไม่ดีคือแบบบุกมาคนเดียวได้ไงคะนายน้อยนะเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกด้วยการติดระเบิดไว้รอบเอวตัวเองในมือยังถือไฟแช็กไว้อีกงานนี้ทรงซานกับลู่จินตกใจเขาแทบสุดเพราะนายน้อยจุดไฟที่ระเบิดแล้ววิ่งเข้าไปหาเดี๋ยวก่อนอีฉันจะเครซี่มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนายน้อยจะมาตายบ้าๆแบบนี้ไม่ได้แต่จู่ๆฝนก็ตกแล้วมันก็ไปดับไฟที่ระเบิดไปซะเฉยนายน้อยเลยถูกคนร้ายลากตัวเข้าไปอย่างน้อยฝนก็ช่วยชีวิตนายน้อยเอาไว้ได้เหวยเจี๋ยมาตามหาแถวหน้าบ้านทรงซานแล้วมาเจอว่านายน้อยถูกกุมตัวขึ้นรถไปรถมาจอดที่หน้าร้านเหล้าทรงซานแต่ปัญหาคือเหวยเจี๋ยคนเดียวไม่สามารถบุกไปช่วยนายน้อยได้ก็เลยโทรหาใครบางคนเหวยเจี๋ยนึกได้ว่าเย่าหมิงเคยบอกว่าที่นี่เข้าทางดาดฟ้าได้เจ้าเหวยเจี๋ยก็เลยลุยจัดการคนเฝ้าดาดฟ้าแบบสับๆแหมแอบเก่งนะว่าไม่ได้พอเข้าไปข้างในได้สำเร็จก็แอบเห็นว่านายน้อยถูกจับมัดมือให้นั่งอยู่กลางร้านรายล้อมไปด้วยคนของทรงซานอีฉันใจบางไปหมดแล้วใบหน้าหล่อๆของนายน้อยมีรอยแผลแล้วว่าเหวยเจี๋ยย่องเข้ามาแล้วมุดไปซ่อนตัวหลังเคาน์เตอร์บาร์ด้านสงสารก็เข้ามาพูดกับนายน้อยว่ายังไม่ยอมแพ้อีกหรอแล้วเดินมาเทเหล้าจังหวะนี้แหละเหวยเจี๋ยเลยลุกขึ้นใช้ปืนจี้สงสารไว้สั่งให้ปล่อยตัวนายน้อยซะสงสารไม่กลัวแถมยังท้าเหวยเจี๋ยว่าให้มาเล่นเกมกันฮีจะนับ 1-3 แล้วเรายิงพร้อมกันดูซิว่าการตายของฮีกับการมีชีวิตอยู่ของนายน้อยเฟิงอะไรสำคัญกับเหวยเจี๋ยมากกว่าถึงเหวยเจี๋ยไม่อยากเล่นเกมบ้าๆนี่แต่สงสารก็เริ่มนับ1จากนั้นก็2แล้วก็3พอนับถึง3ปุ๊บสงสารก็ใช้มือรวบปืนเหวยเจี๋ยแล้วดันเข้าจนมุมเหมือนนายน้อยเฟิงปัดโทษเจ้าเหวยเจี๋ยมัวแต่ห่วงนายน้อยจะโดนยิงเลยถูกจับตัวไปซะด้วยแล้วเนี่ยใครจะมาช่วยกันล่ะทีนี้สงสารบอกว่าทั้งคู่โง่จริงคิดไม่ออกหรือไงว่าทางรอดเดียวคือการยอมซิโรราบให้กับจักรวรรดิญี่ปุ่นยอมรับการปกครองของประเทศที่แข็งแกร่งไม่งั้นก็ต้องตายลูกน้องสงสารพยายามจับทั้งคู่ให้คุกเข่าแต่นายน้อยกับเหวยเจี๋ยพยายามฝืนสุดกำลังบอกว่าเข่าของคนจีนจะยอมคุกเข่าให้ฟ้าให้ดินและพ่อแม่เท่านั้นสงสารยิ้มบอกว่างั้นจะให้พวกแกได้สมใจแล้วก็ยกปืนขึ้นเล็งไปที่เหวยเจี๋ยแต่จู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงมาห้ามไว้คุณหนูหลี่เข้ามาพูดว่าสงสารน่าจะรู้ว่านางเป็นลูกสาวของนายกเทศมนตรีนายน้อยเฟิงเป็นคู่มั่นส่วนเหวยเจี๋ยเป็นเพื่อนสนิทถ้าวันนี้ยอมปล่อยตัวไปจะให้พ่อรับประกันว่าสินค้าทั้งหมดของสงสารไม่ว่าจะขนส่งอะไรจะไฟเขียวให้ตลอดทางและจะไม่ขอแบ่งผลประโยชน์ใดๆด้วยถ้าไม่สบายใจก็สามารถจัดงานแต่งได้ทันทีสงสารยอมรับข้อเสนอบอกจะรอรับบัตรเชิญงานแต่งของทั้งคู่ซึ่งในวันแต่งงานสงสารจะเอาสัญญาการร่วมมือไปให้คุณหนูหลี่ก็เลยได้ตัวนายน้อยเฟิงกับเหวยเจี๋ยกลับไปนายน้อยเฟิงเหวยเจี๋ยและคุณหนูหลี่กลับมาที่บ้านสกุลเฟิงแล้วทั้งคู่ก็รุมสวดนายน้อยที่ถึงแบบจะ
ทำเพื่อแก้แค้นให้คนในตระกูลแต่ว่ามันก็บุ่มบ่ามเกินนายน้อยได้แต่ขอบคุณที่คุณหนูหลี่ยื่นมือมาช่วยตัดมาที่บ้านสงสารลู่จิ้นโวยวายยกใหญ่ที่ยอมปล่อยนายน้อยไปแต่สงสารรู้ว่าที่ลู่จิ้นเดือดร้อนเพราะถ้านายน้อยเฝิงรอดไปได้ก็ต้องกลับมาฆ่าลู่จิ้นที่ทรยศแน่ลู่จิ้นออกมาหน้าห้องก็มาชวนคุณหนูหลงซานไปดื่มด้วยกันแต่คุณหนูเขาปฏิเสธจ้าแถมยังบอกว่าลู่จิ้นหักหลังเจ้านายตัวเองเล่นเอาลู่จิ้นหน้าเสียพอลู่จิ้นออกไปแล้วคุณหนูหลงซานก็เตรียมบอกที่อยู่ของลู่จิ้นให้นายน้อยเฟิงรู้ทันทีเย็นนั้นลู่จิ้นไปกินเหล้ากับลูกน้องอีก2แบบว่าเมาแอะออกมาเลยแต่ลู่จิ้นก็ช็อกตาตั้งเพราะว่า2คนเท่แห่งเมืองเดินคู่กันมาแบบช้าแบบสโลว์แหมฉันใจบังไปหมดเพราะนายน้อยคือแบบว่าไหล่กว้างตัวสูงหลอกเกินต้านส่วนเหวยเจียก็เท่ไม่แพ้กันทั้งคู่ไม่พูดพร่ำทำเพลงแจกลูกกระสุนให้ลูกน้องลู่จิ้นทันทีตายไปซะคนทรยศลู่จิ้นนายน้อยกับเหวยเจียมานั่งคุยกันที่หน้ารถนายน้อยบอกว่าตอนนี้ไม่เหลือใครแล้วแต่ยังดีที่มีเหวยเจียและพวกพี่น้องในองค์กรรักชาติเหวยเจียรีบตบไหล่ให้กำลังใจบอกว่าไม่ต้องห่วงเหวยเจียจะยืนอยู่ข้างนายน้อยตลอดไปโอ้ยนี่มันคือประโยคบอกรักแบบไม่มีคำว่ารักหรือเปล่าคะซิสเขินนายน้อยเหวยเจียและคุณหนูหลี่มาร่วมกันวางแผนว่าจะเอาไงต่อคุณหนูหลี่บอกว่าตอนนี้ซงซานปิดประตูไม่ยอมออกไปไหนข้างนอกก็คุ้มกันแน่นหนาถ้าบุกไปเราแทบไม่มีโอกาสชนะนายน้อยนั่งเงียบแล้วก็เอ่ยปากถามขึ้นว่าคุณหนูหลี่จะยินดีแต่งงานกับฮีไหมทำเอาคุณหนูหลี่กับเหวยเจียทำหน้างงไม่นานนายน้อยกับเหวยเจียเข้ามาพบซงซานเพื่อเชิญไปงานแต่งซึ่งซงซานก็ยินดีจะไปร่วมด้วยแต่บอกว่าอยากได้ชีวิตเหวยเจียเพราะอยากเห็นมากว่าระหว่างเพื่อนกับผลประโยชน์นายน้อยจะเลือกอะไรและให้เวลาครึ่งชั่วโมงในการบอกลากันแล้วซงซานก็วางยาพิษไว้บนโต๊ะก่อนเดินออกจากห้องไปเหวยเจียคือแบบพร้อมกินยาพิษเพื่อให้แผนที่วางไว้สำเร็จแต่นายน้อยไม่ยอมทั้งคู่เถียงกันหนักมากจนน้ำชาที่เทไว้หกเลอะใส่เหวยเจียไปหมดเหวยเจียขอให้นายน้อยหยิบผ้าที่อยู่อีกโต๊ะให้พอนายน้อยเดินห่างออกมาก็หันไปเห็นว่าเหวยเจียกำลังเทยาพิษลงในเหยือกน้ำชาเหวยเจียบอกว่าชาติหน้าจะขอเกิดเป็นนายน้อยบ้างส่วนนายน้อยเฟิงก็ต้องมาเป็นบอดี้การ์ดให้ตัวเองด้วยโอ๊ยจุดนี้ฉันไม่อยากให้ใครกินทั้งนั้นจะร้องไห้แล้วเหวยเจียหยิบเหยือกชามาซดอย่างไวนายน้อยห้ามไม่ทันเหวยเจียค่อยๆหมดแรงล้มลงบนพื้นจุดนี้ต้องยอมใจเหวยเจียเขานะเพื่อนายน้อยทำได้ทุกอย่างจริงๆที่หน้าห้องสงสารอารมณ์ดีมากพอเปิดประตูเข้ามาเห็นว่าเหวยเจียตายก็ยิ่งหัวเราะชอบใจใหญ่นายน้อยเศร้ามากบอกตอนนี้ทำตามข้อตกลงแล้วขอเอาศพเพื่อนออกไปได้ไหมแต่สงสารก็ร้ายมากบอกว่ามีงานมงคลไม่ควรเคลื่อนย้ายศพตอนนี้รอให้จัดงานแต่งเสร็จก่อนแล้วค่อยจัดงานศพต่อแล้วก็ส่งกระเป๋าที่มีเงินให้นายน้อยเป็นของขวัญแล้วสงสารก็เข้าไปเช็คศพว่าเหวยเจียตายจริงหรือเปล่าในโบสถ์เป็นพิธีแต่งงานของนายเนยเฟิงกับคุณหนูหลี่มีแขกคนอื่นไม่เยอะหนึ่งในนั้นก็คือสงสารที่สั่งลูกน้องไปดูรอบสถานที่แล้วก็ตรวจสอบบ่าวสาวด้วยว่าพกอาวุธมาไหมลูกน้องมารายงานว่าไม่มีอะไรผิดปกติสงสารถึงดูสบายใจขึ้นพอบ่าวสาวเดินเข้ามาในงานสงสารก็บอกว่าอีกไม่นานความร่วมมือของเราก็จะสมบูรณ์แล้วหลังจบงานแต่งสามารถเซ็นสัญญาร่วมมือกันได้เลยฟินของเราจะได้ส่งเข้าจีนได้อย่างไม่ขาดสายนายน้อยฟังแล้วได้แต่กัดกรำดังกรอดตอบไปแค่ว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างจากนั้นคู่บ่าวสาวก็เดินขึ้นไปบนเวทีไปเจอกับบัตรหลวงเพื่อทำพิธีแล้วบัตรหลวงคนนั้นก็ถอดหนวดโยนทิ้งพร้อมเผยชมหน้าว่าคือเหวยเจียเจ้าคนทะเลนที่ยังไม่ยอมลงหลุมง่ายๆจ้าคือก่อนที่เหวยเจียจะดื่มยาพิษเนี่ยนะเหวยเจียแอบสับเปลี่ยนเป็นยาที่เตรียมมาลงไปแล้วก็ดื่มแบบเนียนๆพอล้มลงก็แอบกระซิบบอกนายน้อยว่าอย่าลืมเอายาถอนพิษมาให้กินก่อนเที่ยงคืนยาถอนพิษอยู่ที่คุณหนูหลี่ทำให้นายน้อยรู้ว่ายาที่เหวยเจียกินเข้าไปคือยาแกล้งตายก่อนนายน้อยจะออกไปก็เลยส่งจดหมายให้คุณหนูหลงซานว่าให้ส่งศพเหวยเจียกลับไปที่บ้านสกุลเฟิงก่อนเที่ยงคืนตัดมาที่ปัจจุบันเหวยเจียเผยตัวออกมาแล้วก็เอาปืนที่ซ่อนไว้ส่งให้นายน้อยกับคุณหนูหลี่แล้วทั้ง3ก็ปะทะกับลูกน้องซงซันอย่างดุเดือดคุณหนูหลี่ชีก็ไม่ธรรมดาเด้อช่วยจัดการไปได้ตั้งหลายคนส่วนนายน้อยกับเหวยเจียก็ใช้ปืนยิงใส่กลุ่มลูกน้องซงซันจนแทบไม่เหลือมีความหันหลังชนกันยิงป้องปังมันมากเวอร์ซงซันแอบอยู่หลังเสาอาศัยจังหวะชุลมุนโผล่มายิงนายน้อยที่หัวไหล่จากนั้นซงซันก็พยายามจะหนีแต่เหวยเจียกับนายน้อยก็ยิงกลางลำตัวไหล่นัดก่อนที่มันจะล้มลงหมดลมหายใจทันทีนายน้อยเองก็ล้มลงเช่นกันแต่เหวยเจียรับตัวไว้ได้ก่อนนายน้อยจะสลบก็พยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เหวยเจียรีบบอกให้หยุดพูดได้แล้วบอกไม่ว่าจะเป็นอะไรตัวเองก็ยอมตกลงทั้งนั้นนายน้อยหลับตาแต่แอบยิ้มเบาๆภาพตัดไปที่บ้านสกุลเฟิงนายน้อยฟื้นมาเห็นเหวยเจียนั่งหลับที่ปลายเตียงก็เดินไปนั่งข้างๆเหวยเจียยังใส่ชุดเดิมอยู่เลยจ้าสงสัยจะเฝ้านายน้อยอยู่ตลอดทั้งคืน
พอเว่ยเจียตื่นมานายน้อยก็พูดเลยว่าขอบคุณเล่นเอาเว่ยเจียตกใจเพราะที่ผ่านมาโดนนายน้อยด่ามาตลอดจากนั้นนายน้อยก็ให้เว่ยเจียกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนอนห้องตัวเองได้แล้วแต่เว่ยเจียไม่ยอมไปแถมยังขึ้นไปนอนเตียงนายน้อยพร้อมบอกว่าไหนจะยอมให้ตัวเองเป็นนายน้อยแทนไงโอ้ยฉันฟินกับความงอแงของคู่นี้มากหลายวันผ่านไปเว่ยเจียพาคุณหนูหลี่มาพบนายน้อยทั้งคู่งงมากที่จู่ๆนายน้อยก็เรียกมาพบนายน้อยบอกว่าอยากขอเข้าร่วมองค์กรรักชาติด้วยคนบอกจะอุทิศกำลังทั้งหมดเพื่อองค์กรอย่างแน่นอนคุณหนูหลี่บอกว่าได้เลยเพราะว่าไม่ว่านายน้อยจะอยู่ในสถานะไหนขอแค่ยินดีกำจัดคนชั่วขายชาติด้วยกันรักชาติปกป้องประชาชนนายน้อยก็เข้าร่วมกับพวกเราได้ไม่นานทั้ง3ก็ไปยืนเรียงหน้ากระดานสาบานว่าจะกำจัดคนชั่วขายชาติและปกป้องประชาชนที่หน้าป้ายที่เขียนไว้ว่ากลุ่มกำจัดคนขายชาติตอนจบของเรื่องนายน้อยเฟิงกับเว่ยเจียเดินใส่หมวกเท่ๆมาขึ้นรถประหนึ่งว่าพร้อมแล้วที่จะฝ่าฟันทำลายล้างคนชั่วขายชาติไปด้วยกันเอาปรบมือรัวด้วยความยินดีที่จบแฮปปี้จ้าแค่นี้ติ่งก็มีความสุขมากแล้วขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะคลิปนี้กุ๊กไก่ขอจบแค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะโอ้ยสนุกขนาดนี้ VIP ก็ต้องเข้าแล้วปะทุกคนใครยังไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวนี้เขาซื้อกันง่ายๆได้ที่นี่เลย description ของแอดหรือกดที่รูปนี้เลยนะทุกคนที่ Shopee มีขายแบบว่า VTV VIP 1 วัน 3 วัน 7 วัน 30 วันเลือกซื้อกันได้ตามใจชอบเลยจ้า